เดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆก่อนกว่าจะเจอหมอก็ตอนเย็นนั่งฟังเพลงก่อนเหนื่อยมากหาที่จอดรถโชคดีมีเพลงฟังเพราะๆอยู่ในรถตอนนี้เดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึงรอแป๊บนะคะยายอยู่กับน้าอยู่กับน้องก่อนโรงพยาบาลมหาราช